ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนออินยากี้และนิโก้วิลเลียม2พี่น้องของดีจากบิลเบาความกตัญญูที่รับใช้คนละทีมชาติคนหนึ่งเป็นฝั่งแผ่นดินเกิดคนหนึ่งเป็นฝั่งเชื้อชาติที่ได้รับจากพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ชีวิตด้วยความกตัญญูแม้จะเดินคนละเส้นทางแต่มุ่งหน้าชนความสำเร็จไปด้วยกันคนที่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่กำเนิดคนพี่ร่างกายแข็งแกร่งแทบจะไม่เคยเจ็บคนน้องความเร็วจิตจาดทั้งขึ้นมาเป็นหนึ่งในปีกที่ดีที่สุดคนหนึ่งของยุคและทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโรแบบเป็นตัวหลักของชาติอินยากี้วิลเลียมอาร์เธอร์เกิดวันที่15มิถุนายน1994ในเมืองบาลากันโดของแคว้นบาสในประเทศสเปนส่วนน้องชายนิโคลัสวิลเลียมอาร์เธอร์เกิดวันที่12กรกฎาคม2002ที่เมืองปัมโปนาตั้งอยู่ในแคว้นนาวาทางตอนเหนือของประเทศสเปนที่ติดกับแคว้นบาสโดยมีคุณพ่อเฟลิกและคุณแม่มาเรียเป็นผู้ให้กำเนิดพวกเขาโดยมีเชื้อสายกาน่าจากคุณพ่อและคุณแม่ที่ตัดสินใจออกจากประเทศกาน่าครับเพื่อแสวงหาอนาคตที่ดีให้ลูกๆที่วางแผนกันไว้โดยที่ตอนแรกครับพวกเขาไม่ได้จะไปลงเอยที่สเปนแต่จะไปที่สหราชอาณาจักรครับอย่างไรก็ตามการตัดสินใจนั้นได้เกิดเปลี่ยนไปครับเมื่อเพื่อนของคุณพ่อเสนอโอกาสที่ถูกกว่าให้ในเรื่องของเงินเดินทางโดยใช้เพียงไม่กี่ร้อยดอลลาร์ในตอนนั้นก็สามารถเดินทางไปสเปนได้อย่างปลอดภัยสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ตกเป็นเหยื่อของคำพูดดังกล่าวและใช่ครับพวกเขาโดนหลอกจากแก๊งค้ามนุษย์ซึ่งออกเดินทางจากกาน่ามาแล้วโดยผ่านทางทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกาเหนือด้วยรถตู้และถูกทิ้งไว้กลางทางในทะเลทรายไม่มีอาหารไม่มีน้ำกินมันร้ายแรงถึงขั้นต้องดื่มปัสสาวะตัวเองเพื่อดับกระหายร้อนเขาใช้เวลาหลายวันอยู่ในทะเลทรายและเดินด้วยเท้าเปล่ามาเรื่อยๆด้วยความร้อนระอุของทะเลทรายทำให้เพื่อนร่วมเดินทางกว่า40คนที่ถูกปล่อยทิ้งเช่นกันนั้นเกิดมีบางคนถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยทีเดียวครับแต่คุณพ่อและคุณแม่วิลเลียมก็อดทนเดินทางด้วยความเจ็บปวดและแสนยาวนานในที่สุดก็มาถึงเมืองมิลิลลาในประเทศสเปนซึ่งเป็นชายแดนของแอฟริกาเหนือกับสเปนแล้วการมาถึงจุดนี้ไม่ได้หมายความว่าปัญหาของพวกเขาจะหมดไปครับพวกเขาเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายและถูกจับแต่เหมือนโชคชะตาจะเป็นใจครับเมื่อมีทนายและบาทหลวงคนหนึ่งได้ช่วยเหลือพวกเขาบอกว่าเป็นผู้ลี้ภัยจากสงครามซึ่งขณะนั้นก็มีสงครามกลางเมืองของไลบีเรียในแอฟริกาจริงๆทำให้คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้ลี้ภัยและถูกกฎหมายในที่สุดพวกเขาถูกช่วยเหลือจากองค์กรนอกภาครัฐพาไปหาที่อยู่อาศัยแล้วก็ขึ้นไปอยู่ทางตอนเหนือซึ่งก็คือเมืองบิลเบาในแคว้นบาสนั่นเองครับหลังจากนั้นไม่นานผ่านมา2เดือนเมื่อเข้าสู่เดือนมิถุนายน1994เขาก็ให้กำเนิดลูกชายคนแรกในเมืองบิลเบาของสเปนแล้วตั้งชื่อให้อินยากี้ครับซึ่งเป็นชื่อเดียวกับทนายที่เป็นบาทหลวงที่ช่วยเหลือเขานั่นเองเพื่อแสดงความขอบคุณถึงทนายใจดีคนนั้นที่ดูแลพวกเขามาตลอดแล้วคุณพ่อของเขาก็ได้งานทำครับเขาทำงานทุกอย่างอย่างขยันขันแข็งเพื่อครอบครัวทั้งเป็นคนเลี้ยงแกะคนทำความสะอาดในแคว้นนาวาราหลังจากอยู่สเปนได้ไม่กี่ปีครับคุณพ่อของเขาก็ตัดสินใจย้ายไปทำงานที่ลอนดอนตามที่เคยตั้งปณิธานเอาไว้ก่อนที่จะโดนหลอกและมีโอกาสได้เข้าไปทำงานในสโมสรฟุตบอลเชลซีเป็นถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและดูแลตั๋วเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกด้วยครับแต่ก็ไปมาหาสู่อยู่บ่อยครั้งซึ่งช่วงเวลานั้นอินยากี้ก็อยู่กับคุณแม่2คนที่ประเทศสเปนเขาเติบโตขึ้นแล้วก็เริ่มชอบฟุตบอลสวมเสื้อฟุตบอลแอตเลติกบิลเบาอยู่บ่อยครั้งจึงเริ่มมีความฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพและต้องการเล่นให้สโมสรแห่งนี้ครับแล้วพอถึงช่วงวัยเรียนเขาก็ถูกส่งไปเข้าเรียนในละแวกบ้านได้เริ่มเล่นฟุตบอลแบบจริงจังมากขึ้นเมื่ออายุได้6 ขวบอินยากี้ก็ได้โอกาสเข้าสู่เส้นทางอาชีพฟุตบอลเป็นครั้งแรกกับสโมสรคับนาตาซิโอนปัมโปนาและโค้ชคนแรกของเขาก็เข้าใจสถานการณ์ในครอบครัวของเขาอย่างดีครับว่าลำบากขนาดไหนจึงได้ช่วยดูแลเด็กหนุ่มคนนี้มาตลอดทั้งในและนอกสนามหลังฝึกฝนและเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับเขาได้หาทำอาชีพเสริมนั่นคือเป็นกรรมการหรือผู้ตัดสินในสนามให้กับชุดเยาวชนที่อายุน้อยกว่าเพราะได้รับการสนับสนุนจากโค้ชที่ดูแลและคอยส่งเสริมเขาอินยากี้ได้รับค่าจ้างมากขึ้นและแบ่งเบาภาระของแม่ได้เป็นอย่างดีแม้ว่าจะมากจะน้อยก็ตามเขาอยู่กับสโมสรคับนาตาซิโอนปัมโปนาจนถึงอายุ14 ปีและเมื่อในปี 2008 เขาก็ย้ายไปอยู่กับสโมสรคับเดปอร์ติโวปัมโปนาซึ่งเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในเมืองบ้านเกิดก่อนจะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามครับในช่วงเวลา5 ปีที่อยู่กับสโมสรนี้เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่โดดเด่นที่สุดของทีมเลยก็ว่าได้จนมีแมวมองจากแอตเลติกบิลเบาผลักดันและเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมในปี 2014 เขามีความกระหายในความสำเร็จมากขึ้นครับและตั้งเป้าจะพาครอบครัวหลุดพ้นจากความยากจนนี้ให้ได้อินยากี้ทุ่มเททำงานอย่างหนักมาเสมอเขาเล่นให้กับชุด2ของบิลเบาในปีแรกยิงได้ไปมากกว่า35 ประตูในทุกรายการทั้งผลงานทำแฮตทริกได้2 ครั้ง
กลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองติดอันดับ Next Gen ในปี 2013 และได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของสโมสรในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและพอเข้าสู่ปีต่อมาครับฤดูกาล 2014-2015 เขาก็ได้รับโอกาสจากเอร์เนโต บาลเวเดโค้ชชุดใหญ่บิลเบาเรียกขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงครับเมื่อกองหน้าตัวหลักของทีมได้รับบาดเจ็บเขาเลยได้รับโอกาสลงสนามซึ่งนับจากนั้นเป็นต้นมาครับอินยากิลงสนามมาอย่างต่อเนื่องไม่เคยมีอาการบาดเจ็บหรือโดนแบนเลยแม้กระทั่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแล้วหลายคนก็ต่างไว้ใจให้เขาลงสนามมาตลอดจนเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อของเจ้าตัวอย่างมากครับมันถึงขั้นแพทย์และนักกายภาพทุกคนที่ดูแลนักเตะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเขาดูแลร่างกายตัวเองได้ดีมากที่สุดเป็นคนที่รักษาสมรรถภาพกล้ามเนื้อเป็นอย่างดีซึ่งอินยากิไม่เพียงแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยครับแต่ครั้งหนึ่งเขายังกลายเป็นผู้เล่นในลีกสเปนที่วิ่งเร็วที่สุดด้วยสถิติความเร็ว 35.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนจะถูกแกเรตเบลทำลายสถิติในเวลาต่อมาทั้งเป็นนักฟุตบอลผิวสีคนแรกครับที่สามารถทำประตูให้สโมสรบิลเบาได้เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรจนถึงปัจจุบันครับเขาอยู่กับแอตเลติกบิลเบามามากกว่า10ปีตั้งแต่ชุด2ชุดสำรองจนถึงชุดใหญ่ปัจจุบันอินยากิอายุ30ปีเขากลายเป็นตำนานของสโมสรไปแล้วแบบเต็มตัวครับเขาเป็นที่รักเป็นขวัญใจของแฟนบอลมาตลอดเพราะแม้ว่าเจ้าตัวจะมีโอกาสได้รับข้อเสนอมากมายกองอยู่ตรงหน้าของเขาแต่เขาตัดสินใจจะอยู่กับบิลเบาต่อไปตลอดครับและกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าจ้างเยอะที่สุดในทีมส่วนในนามของทีมชาติครับเขามีโอกาสลงสนามให้ทีมชาติสเปนมาแล้ว1นัดในช่วงปี 2016 แต่หลังจากนั้นเขาไม่ถูกเรียกติดธงกระทิงดุอีกเลยครับมันเลยทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนมาเล่นให้กาหน้าและทำไมเขาถึงเปลี่ยนได้ซึ่งก็สอดคล้องกับกฎของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าครับที่ระบุว่านักเตะคนใดก็ตามที่ลงเล่นชุดใหญ่ไม่เกิน3นัดและไม่ได้ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่เลยรวมถึงไม่ได้ลงสนามให้ทีมชาตินั้นเป็นเวลาอย่างน้อย3ปีจะสามารถเปลี่ยนทีมชาติเล่นได้ถ้าพวกเขาเหล่านั้นมีหลายสัญชาตินั่นทำให้อินยากิเลือกเปลี่ยนมาเล่นให้ทีมชาติกาหน้าครับอันเป็นแผ่นดินเกิดของพ่อแม่และบรรพบุรุษแทนมาที่ด้านน้องชายครับนิโก้ วิลเลียมเขาเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวเขามีพี่ชายที่แสนดีมากครับคอยเล่นด้วยกันดูแลช่วยเหลือกันมาตั้งแต่เด็กและพวกเขายิ่งสนิทกันมากขึ้นเพราะช่วงที่พ่อของเขาต้องออกไปทำงานที่ลอนดอนเกือบ10ปีนั้นอินยากิพี่ชายของเขาที่อายุห่างกัน8ปีคอยทำหน้าที่เป็นพ่อของนิโก้มาโดยตลอดครับแล้วพอเริ่มเติบโตขึ้นนิโก้มีความทะเยอทะยานอย่างมากที่จะตามรอยเส้นทางพี่ชายของเขาในด้านกีฬาเขากับพี่ชายไปชมการแข่งขันฟุตบอลที่สนามอยู่บ่อยครั้งครับทำให้ทั้งคู่เริ่มชอบกีฬาฟุตบอลเข้าอย่างสุดหัวใจและไม่เพียงแต่เท่านั้นครับอินยากิเคยเป็นถึงกรรมการให้กับเด็กชุดเยาวชนที่ทำหน้าที่ตัดสินฟุตบอลในสนามแม้กระทั่งในการแข่งขันของน้องตัวเองด้วยก็ตามแล้วพอนิโก้อายุได้6 ขวบครับเขาก็เริ่มเข้าโรงเรียนในเมืองบ้านเกิดที่ปัมโปนาแล้วก็เข้าสู่วงการฟุตบอลที่นั่นครับก่อนจะฝึกฝนทักษะจนเติบโตขึ้นในปี 2012 เมื่ออายุได้10 ขวบเขาก็ย้ายไปอยู่กับโอซาซูน่าที่ตอนนั้นกำลังวางโครงสร้างใหม่ให้กับเยาวชนของพวกเขาเองโดยเน้นผู้เล่นที่มีความสามารถคัดเลือกเด็กที่มีแวว potential สูงนั่นทำให้นิโก้กลายเป็นผู้เล่นผิวสีคนเดียวครับที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่ทีมเขาภูมิใจอย่างมากที่ได้รับโอกาสนี้เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเขาเองก็จะมีอนาคตที่สดใสรออยู่นิโก้สร้างความประทับใจให้ทีมโค้ชเยาวชนโอซาซูน่าเข้าอย่างจังครับเขาทำผลงานได้โดดเด่นทุกนัดที่ลงสนามมีความมุ่งมั่นที่สุดคนหนึ่งของทีมเป็นเด็กประเภทที่สามารถกลายเป็นคนสำคัญได้เมื่อทีมต้องการประตูแล้วเขาก็กลายเป็นเด็กที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ของสเปนแทบทุกสัปดาห์ครับก่อนจะได้รับความสนใจจากแอตเลติกบิลเบาพวกเขาแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าต้องการตัวนิโก้มาประสานงานกับพี่ชายอินยากิที่เพิ่งระเบิดฟอร์มซัดไป35 ประตูในฤดูกาลก่อนแต่ก็ติดปัญหาอยู่นิดหน่อยครับในเรื่องของการเดินทางและที่อยู่อาศัยทางสโมสรแอตบิลเบาจึงตัดสินใจเช่าบ้านใหม่ให้ครอบครัววิลเลียมย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับสโมสรอันรวมไปถึงพี่ชายและคุณแม่ทำให้ครอบครัวของเขาครับมีสัญญาณที่ดีขึ้นอย่างมากในเฉพาะด้านของคุณภาพชีวิตหลังมาอยู่กับสโมสรวิลเบานิโก้ก็ลงเล่นกับทีมเยาวชนไล่มาจน U18 U19 จนกระทั่งวันที่11 พฤษภาคม 2020 เขาก็ได้รับการเลื่อนชั้นให้คืนสู่ทีมสำรองของสโมสรลงเล่นในลีก 2 ของสเปนหรือเซกุนดาและเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญครับลงเล่นในลีก 2 ได้แค่ปีเดียวก็ถูกดันขึ้นชุดใหญ่ในฤดูกาลต่อมา 2021-2022 ประเดิมสนามเกมลาลิก้าครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2021 ทั้งได้ลงเล่นร่วมกันกับอินยากิพี่ชายทำสถิติประวัติศาสตร์เป็นพี่น้องที่ลงสนามพร้อมกันให้กับสโมสรแอตบิลเบาอีกครั้งนับตั้งแต่ปี 1986 ที่มีพี่น้องซาลินาสอย่างปาซีและคูริโอทำสถิตินี้เอาไว้เป็นคู่แรกของสโมสรพี่น้องวิลเลียมทำผลงานได้ดีมาตลอดครับโดยเฉพาะนิโก้เขาถูกเรียกติดทีมชาติสเปนมาตั้งแต่รุ่น U18 U19 U21 เป็นตัวลุกริมเส้นที่มีความเร็วจิกจาร์ดแล้วก็ขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่จนได้ในยุคของหลุยส์เอลิเก้ศึกเนชั่นลีกเมื่อปี 2022 จนในฟุตบอลยูโร 2024 เขาเป็นตัวดักทางริมเส้นฝั่งซ้ายของทัพกระทิงดุเรียกได้ว่าเป็นคนสำคัญจนพาทีมคว้าแชมป์ยูโรเลยก็ว่าได้ครับส่วนในสโมส
แอตเลติกบิลเบาทั้งคู่มักจะได้ลงสนามพร้อมกันอยู่เสมอฤดูกาลนี้อิญากี้เล่นปีกขวานิโก้เล่นปีกซ้ายเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของทีมพวกเขามีความเร็วจิตจ้าดด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งมีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมจบสกอร์ได้ดีแต่คนพี่จะมีความเป็นเพชรฆาตกองหน้ามากกว่าส่วนอนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่ออิญากี้ที่ปัจจุบันอายุ30 ปีเขามีความภูมิใจอย่างมากครับที่ได้ลงเล่นให้บิลเบาบวกกับอายุที่เยอะแล้วเขาน่าจะอยากเป็นตำนานของสโมสรทั้งเกิดและเติบโตในแคว้นบาสอีกด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องยากไปอีกที่เขาจะเดินออกจากสโมสรนี้นอกจากช่วงท้ายของอาชีพส่วนนิโก้ปัจจุบันอายุแค่22 ปีครับและเป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อยที่น่าจับตามองเขามีข่าวกับทีมใหญ่ทุกๆซัมเมอร์ครับโดยเฉพาะซัมเมอร์ล่าสุดที่ทำผลงานได้ดีในศึกยูโรและเกือบจะได้ย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วส่วนตัวเขามีค่าฉีกสัญญาแค่43 ล้านปอนด์เท่านั้นดูทรงแล้วไม่น่ารอดพ้นมือจากทีมที่ใหญ่กว่าและอายุการใช้งานยังรันไปได้อีกยาวๆก็ต้องมาดูอนาคตของทั้งคู่กันต่อไปครับสุดท้ายครับกว่าพวกเขาจะมาถึงจุดนี้ได้เขานึกถึงผู้ให้กำเนิดอยู่เสมอสำนึกบุญคุณพ่อแม่ที่เดินทางมาอย่างยากลำบากใช้ชีวิตอย่างแสนหดหู่เพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความเป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ยังเด็กปัจจุบันเขาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าเป็นความภาคภูมิใจของกันและกันไม่ต้องอยู่อย่างลำบากอีกต่อไปแล้วและนี่คือเรื่องราวของอิญากี้และนิโก้วิลเลียมสองพี่น้องของดีจากบิลเบาความกตัญญูที่รับใช้คนละทีมชาติ